แต่งงานแค่1วันคุณยังกล้าไปนอนกับผู้หญิงอื่นเหรอไม่ต้องไม่แต่งกันแล้วเว้ยผมค่อนข้างทำในสิ่งที่ผู้ชายทั้งโลกควรจะทำกันน่ะและอีกอย่างนึงผมดูแลคุณอยู่ตลอดถ้าไม่มีผมคุณจะอยู่ไงฉันแต่งกับคนขอทานยังดีกว่าแต่งกับคุณสิผมไม่ใช่คนขอทานนะครับคุณแต่งงานกับฉันได้ไหมฉันไม่เอาบ้านไม่เอารถไม่เอาค่าสินสอดไม่เอาอะไรทั้งนั้นขอบใจมากนะที่ขอทานจริงๆผม